ถ้าสงสัยว่าทำไมจริงมาร์กหน้าซ้ำซ้อนขนาดนี้เดี๋ยววันนี้จริงแต่งหน้าคลิปนี้แล้วจริงก็ต้องลบหน้าแล้วจริงก็ต้องแต่งหน้าสำหรับคลิปอื่นนะคะเดี๋ยวผิวมันพังก็เลยแบบจัดการผิวตัวเองตั้งแต่ตอนนี้แต่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ self care vlog อันใหม่นะคะระหว่างที่จริงไม่ได้อัพคลิป self care vlog อันใหม่อะจริงไปเจอคนดูหลายคนมากแล้วแทบทุกคนคือพูดถึง self care vlog ว่าแบบชอบมากอะไรเงี้ยจริงก็แบบดีใจมากวันนี้ก็เลยกลับมาพร้อมกับ self care vlog อันใหม่นะคะช่วงที่ผ่านมาหลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตจริงมากจริงไปตรวจสุขภาพประจำปีจริงไปจัดการซีดจริงตรวจภายในอะไรเงี้ยแล้วจริงก็เลยคิดว่าวันนี้เราเอาหัวข้อที่แบบมาแบ่งปันให้พี่สาวเพื่อนสาวน้องสาวฟังด้วยดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านกันนะคะช่วงนี้จริงดู TikTok เยอะแล้วจริงก็ดูเมนู healthy เยอะก็อยากไปซื้อวัตถุดิบแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำตอนเมนูมื้อเย็นกันวันนี้จริงก็จะแต่งหน้าแบบเบาๆ จริงพูดทุกคลิปว่าจริงจะแต่งหน้าเบาๆแต่วันนี้ก็คือจะเบาจริงล่าสุดที่จริงไปตรวจสุขภาพประจำปีมามันเป็นครั้งแรกที่จริงตรวจในรอบ15ปีเพราะว่าจริงไม่ตรวจสุขภาพเลยซึ่งแบบสิ่งที่ทำให้จริงฉุกคิดแล้วก็รีบจองไปตรวจสุขภาพเนี่ยเพราะอะไรรู้ปะล่าสุดจริงไปทำงานที่สิงคโปร์มาแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วคือท็อปิกที่คุยเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับคนรอบตัวเหมือนจะมีคนรอบตัวที่เขาแบบตรวจพบเจอมะเร็งอะไรอย่างนี้แล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าแบบคนรู้จักเขาอยู่ๆก็แบบไหลตุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีโรคอะไรคืนนั้นจริงก็แบบฉุกคิดได้ว่ามันมีวิธีแบบตรวจแบบมะเร็งเต้านมด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ลองคลำใดๆดูแล้วปรากฏว่าเจอก้อนตอนนั้นจริงแพนิคมากจริงก็แบบพิมพ์ไปหาหมอที่รู้จักแล้วก็ Google อะไรมากมายก่ายกองแต่เพื่อความชัวร์กลับมาจากสิงคโปร์ปุ๊บวันต่อมาจริงก็เลยไปหาหมอเลยแล้วก็อัลตราซาวน์นะคะซึ่งจริงๆก็รีเควสไปนะว่าแบบขอแบบคุณหมอผู้หญิงได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่ว่าคุณหมอที่เข้าเวรวันนั้นคือมีแต่ผู้ชายจริงก็เลยรีเควสว่าขอคุณหมอที่ใจดีแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะคือก่อนที่คุณหมอจะตรวจด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะให้ไปอัลตราซาวน์ก่อนตอนอัลตราซาวน์เนี่ยก็คือเป็นคุณหมอผู้หญิงนะคะพออัลตราซาวน์ปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่ามีอะไรบ้างซึ่งสิ่งที่จริงพบเนี่ยก็คือซีสนะคะหรือว่าถุงน้ำแต่ซีสเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะมันไม่ได้มีโอกาส develop ไปเป็นเนื้อร้ายด้วยอย่างของจริงเนี้ยคือเจอถุงน้ำแบบอาจจะมีอันเล็กแบบแค่เนี้ยเล็กๆๆๆมีอยู่แบบ 3-4 อันอย่างงี้ก็มีแต่ว่าอันที่จริงจับเจอเนี่ยเกือบนิ้วนึงอะทุกคนถ้ามันเล็กมากๆบางทีก็มีโอกาสที่จะหายไปเองหรือบางทีมันอาจจะโตขึ้นอย่างเคสของจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เห็นชัดแล้วก็สัมผัสได้คือมันไม่ได้แบบกดแล้วเจ็บหรืออะไรนะคะซึ่งถ้าขนาดมันใหญ่เนี่ยมีวิธีเอาออกอยู่2วิธีนะคะ1ก็คือเจาะซีส2ก็คือผ่าออกคุณหมอก็แบบบอกว่าไม่ต้องทำอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าอยากเจาะก็สามารถเจาะได้เลยนะอะไรอย่างนี้นี่ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเจาะเลยค่ะหมอบอกโอเคขึ้นเตียงคนไข้เลยจริงเป็นคนทนความเจ็บเก่งประมาณนึงแต่อันนี้ขอโหวตให้ว่าเจ็บนะคะกว่าเข็มมันจะลงไปจนถึงน้องถุงน้ำแล้วก็ดูดน้ำออกมาได้เนี่ยคือมันก็ลงไปลึกและเข็มก็น่าจะใหญ่ด้วยนะแต่ว่าตอนนั้นจริงแบบไม่ค่อยอะไรเลยเพราะว่าจริงไม่ได้กลัวเข็มแต่คือมันแบบจุ๊บลงไปแล้วคุณหมอก็ดูดน้ำขึ้นมาเราก็จะเห็นเลยคือจริงมีถ่ายรูปน้ำพอดูดปุ๊บตัวถุงน้ำอันนั้นก็คือยุบทันทีไม่ต้อง follow up อะไรก็มีกินยาฆ่าเชื้อแต่ถ้าใครเป็นคนช้ำง่ายแบบจริงเนี่ยผ่านมา2 สัปดาห์จริงยังช้ำอยู่เลย อันเนี้ยจริงแชร์ประสบการณ์คร่าวๆไปในสตอรี่แล้วก็มีหลายคน DM มาขอบคุณที่จริงแบบมาแชร์เรื่องนี้เพราะว่าเจอก้อนอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าไปตรวจไม่ว่ามันจะเป็นก้อนอะไรก็แนะนำให้ไปตรวจนะคะแบบพูดจริงๆมันไปตรวจดีกว่าเราไม่รู้เนาะว่ามันจะเป็นก้อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวหมอด้วยนะคะคือมันเป็นอาชีพของเขาเนาะสิ่งที่ผู้หญิงควรทำคือแบบตรวจอัลตราซาวด์ตรวจภายในอะไรอย่างนี้นะจริงเริ่มตรวจภายในตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก่อนจะไปเล่าถึงการตรวจภายในแล้วก็ตรวจสุขภาพของจริงหนึ่งในท็อปิกที่จริงจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องสุขอนามัยของน้องสาวด้วยนะคะพอโตมาแล้วอ่ะคนรอบตัวจริงพูดได้เปิดเผยจริงก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พูดได้เปิดเผยแล้วมันไม่น่าอายอะไรคือเรารักสุขภาพเรามันดีกว่าที่เราจะมาเขินอายจะลองบลัชใหม่นะคะจริงๆเนี่ยจริงรู้สึกว่าจริงอ่ะค่อนข้างดูแลตัวเองดีเพราะว่าจริงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยปัญหาที่เคยเจอก็อาจจะแบบเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบผู้ชายผู้หญิงก็สามารถเป็นได้หมดนะคะแต่ว่าผู้หญิงก็มีโอกาสเป็นง่ายกว่าผู้ชายนิดนึงการดื่มน้ำน้อยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่สามารถทำให้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้แล้วก็ถ้าใครมีแฟนก็ควรจะช่วยดูแลเรื่องสุขอนามัยของกันและกันนะคะแต่อย่างกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี้ยคือให้เภสัชให้คุณหมอจ่ายยาฆ่าเชื้อกินจนครบตามที่เขาบอกก็หายนะคะแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆด้วยแอบรู้สึกว่าจริงนี้มันวอร์มเกินไปเดี๋ยวจริงจะลงเป็นสีแบบคูลหน่อยนะคะส่วนเรื่องกินอับตกขาวใดๆเงี้ยคือจริงไม่มีปัญหานะคะที่สำคัญมากๆอย่างแรกเลยก็คือห้ามใส่กางเกงในซ้ำโดยไม่ซักเด็ดขาดนะคะแล้วก็เวลาเป็นประจำเดือนอย่างนี้ก็อย่าลืมเปลี่ยนผ้าอนามัยด้วยเพราะว่าพอเขาอยู่นานๆเงี้ยมันก็อับได้แต่จริงๆแล้วเรื่องน้องสาวเนี่ยมันก็มีอะไรที่เราไม่รู้เยอะเหมือนกันล่าสุดจริงเลยได้เรียนรู้ผ่านอันนี้นะคะ
เฮ้ยอะไรอะนี่ Be Nice เขาทำหนังสือไขความลับจุดซ่อนเร้นมาให้เราเข้าใจเรื่องน้องสาวแบบง่ายๆนะคะและอันนี้คือน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวจริงจะเล่าเหมือนเวลาที่เล่านิทานให้เด็กฟังนะคะ1 2 3ก็คือน้องสาวเราเนี่ยเขามีระบบนิเวศของตัวเองมีทั้งแบคทีเรียที่ดีแล้วก็ไม่ดีอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลถ้าเสียสมดุลขึ้นมาก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาต่อที่หน้าที่2นะคะนี่เขามีป๊อปอัพด้วยหน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่องน้ำแล้วก็กลิ่นอับนะคะอย่างกลิ่นอับเนี่ยก็มาจากการเสียสมดุลของระบบนิเวศจุดซ่อนเร้นคือเราสามารถใช้น้ำทำความสะอาดได้แต่ว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเขายังสะสมอยู่เราก็อาจจะยังกังวลเรื่องกลิ่นอับส่วนหน้านี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องสบู่เขาบอกว่าน้องสาวเนี่ยมีความเป็นกรดอ่อนๆที่ pH 3.5 ถึง 4.5 แต่สบู่ทั่วไปมี pH สูงกว่ามากอาจจะทำให้น้องเสียสมดุลซึ่งพอเสียความชุ่มชื้นเนี่ยก็อาจจะเกิดการระคายเคืองผิวได้เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญในการไขความลับก็คือเราต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดจุดซ่อนเลนโดยเฉพาะเพื่อสร้างสมดุลให้กับน้องสาวนั่นเองโดยเขาจะต้องมีค่า pH 4.5 ดูแลจุดซ่อนเลนอย่างอ่อนโยนคืนสมดุลความสะอาดแล้วก็ลดปัญหากลิ่นอับเย้เลยจะขอแนะนำนี่เลย Be Nice Natural 10 in 1 Feminine Cleansing สูตรสารสกัดจากดอก Butterfly Lavender คือเราดูแลผิวหน้าดีดูแลผิวตัวดีดูแลหุ่นดีแล้วเราก็ต้องดูแลน้องสาวให้ดีด้วยซึ่งตัวนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบหอมมากนะคะจะไปช่วยดับกลิ่นน้องสาวได้บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยใช้แล้วแสบหรือเปล่าแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้เขาใช้สารทำความสะอาดจากธรรมชาติ 100% ผ่านการทดสอบจากสูตินารีแพทย์เรียบร้อยสามารถใช้ได้ทุกวันจบครบในขวดเดียวคือน้องสาวสะอาดไม่เสียสมดุลความสะอาดไม่แห้งแล้วก็ไม่เอียดอย่างเงี้ยต่อให้ดูแลน้องสาวดีแล้วแต่ว่าถ้าเป็นช่วงประจำเดือนมันก็มีโอกาสที่จะเกิดกลิ่นอับได้ง่ายกว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่ว่าใช้ขวดเนี้ยจะมาทำให้กลิ่นดีขึ้นรู้สึกสะอาดขึ้นแล้วก็อ่อนโยนจริงๆถ้าพี่สาวเพื่อนสาวน้องสาวคนไหนมีเทคนิคการดูแลจุดซ่อนเลนอื่นๆก็สามารถแนะนำกันได้นะคะจริงไม่แน่ใจว่าคนไทยใช้ feminine cleansing กันเยอะแค่ไหนแต่ว่าตอนที่จริงอยู่เกาหลีไม่ว่าจะไปบ้านเพื่อนคนไหนก็คือจะเห็น feminine cleansing อยู่ในห้องน้ำทุกคนจริงอาจจะไม่มีภาพสาธิตการใช้ให้ดูแต่ว่าถ้าใครจะเลือกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเลนเนี่ยก็อย่าลืมเลือกที่อ่อนโยนจริงๆนะคะอย่างของ Be Nice ตัวนี้เขาก็ฟองนุ่มนะคะแล้วก็ล้างออกง่ายใครอยากดูแลน้องสาวแบบคนสวยก็สามารถไปตามกันได้เขามีขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวจริงแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปยังไงก็ไปจัดกันได้เลยหอมมากจริงเมื่อกี้พูดเรื่องความสะอาดไปแล้วเดี๋ยวจริงจะเล่าประสบการณ์ที่จริงตรวจภายในให้ฟังด้วยใครยังไม่เคยตรวจภายในจริงเข้าใจนะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยมันน่าเขินอายมากแล้วก็ถ้าไม่เคยจริงๆมันแบบมันไม่กล้าแต่โชคดีที่ครั้งแรกที่จริงไปเนี่ยพี่ที่สนิทไปด้วยนะคะเพราะว่าพี่เคยตรวจมาแล้วพี่ก็เข้าใจว่ามันแบบมันเป็นเรื่องที่แบบนิดนึงพี่จริงเป็นคนที่นัดให้แล้วก็พาไปตรวจนะคะเป็นแบบเพื่อนสาวพลังสาวเวอร์ครั้งแรกที่จริงตรวจคือจริงไปคลินิกที่เขาแบบดูแลเรื่องตรวจภายในที่แบบเป็นเฉพาะทางการตรวจเนี่ยคือมันก็จะมีทั้งแบบอัลตราซาวด์ก็คือจะเป็นการสอดเครื่องมือเข้าไปเพื่อตรวจมดลูกตรวจสุขภาพมดลูกตรวจว่าแบบมีอะไรแปลกปลอมในรังไข่อะไรอย่างงี้ไหมคือจริงจำไม่ค่อยได้แต่ว่าที่จริงตรวจหลักๆก็คือตรวจภายในแล้วก็ตรวจหาเชื้อ HPV ถ้าใครไม่เคยได้ยินเรื่องเชื้อ HPV เนี่ย HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่งที่มีหลายสายพันธุ์มากมีทั้งที่ไม่อันตรายมีทั้งที่อันตรายซึ่งอันที่อันตรายเนี่ยมีโอกาส develop ไปเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ครั้งแรกคือจริงตรวจที่คลินิกแล้วก็ครั้งที่2ก็คือที่เพิ่งตรวจล่าสุดเลยก็คือที่โรงพยาบาลสมิติเวชนะคะอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะมันแล้วแต่ที่ด้วยมั้งเพราะว่าครั้งแรกจริงก็คิดว่ามันเจ็บนิดหน่อยก็ยังชิวๆอยู่แต่ว่าครั้งล่าสุดที่จริงตรวจเนี่ยจริงว่ามันเจ็บมากแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องตรวจนะคะใครที่แบบรู้สึกเขินอายคือไม่ได้นะถ้ายิ่งใกล้อายุ30อย่างเงี้ยก็ควรไปตรวจบ้างซึ่งจะบอกว่าตอนครั้งแรกที่จริงตรวจเนี่ยจริงเจอซีสในรังไข่จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าจริงเจอซีสขนาดแบบ2 เซนมั้งไม่ใหญ่มากแต่มันไม่อันตรายอะไรจริงๆคุณหมอก็ให้มา follow up แบบ3 เดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงไม่ได้ไป follow up แต่ล่าสุดที่จริงตรวจมาเนี่ยปรากฏว่าซีสอันนั้นหายไปแล้วนะคะแข็งแรงสมบูรณ์ 100% ไม่มีสิ่งแปลกปลอมพอจริงได้ยินปุ๊บจริงก็โล่งใจมากก็คือโอเคเย่เราแข็งแรงนอกจากตรวจภายในเนี่ยผู้หญิงก็ควรฉีดป้องกันมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ฉีดป้องกัน HPV ด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญมากจริงยังไม่ได้ฉีดแต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปฉีดหนึ่งในสิ่งที่ทำให้จริงรู้สึกไม่ประหม่าแล้วก็ไม่เขินกับการหาหมอตรวจภายในหรือว่าหาคุณหมอผู้ชายที่จะต้องมาฉีดอะไรตรงนี้อะไรเงี้ยก็เพราะว่าหนึ่งในหนังสือที่จริงอ่านที่ชื่อว่า When Breath Becomes Air อันนั้นมันเกี่ยวกับชีวิตหมอเลยและสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยก็คือด้วยความที่หมอเฉพาะทางของเขาเนี่ยเขาต้องเจอคนไข้มากมายเขาไม่มานั่งจดจำหรอกว่าของเราเป็นแบบไหนของคนอื่นเป็นแบบไหนเพราะว่ามันคือ professional เนาะแล้วก็ตอนที่จริงตัดสินใจว่ากลับมาไทยจะรีบไปหาหมอเนี่ยคือคืนนั้นจริงก็จองตรวจสุขภาพเลยนะคะนี่
ในชีวิตจริงเนี่ยจริงรู้สึกว่าจริงภูมิใจมากๆตอนที่ตัวเองได้ A ทุกวิชาได้เกียรตินิยมอะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จริงภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าค่าทุกอย่างของจริงคือโอเคหมดเลยคือสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นความดันเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวน้ำตาลในเลือดค่าไตเกาต์ค่าตับหรือว่าคอเลสเตอรอลอะไรเงี้ยคือทุกอย่างโอเคหมดจริงๆคอเลสเตอรอลจริงเกินมา3นะคะแต่คือสิ่งที่เกินมามันคือ HDL ก็คือไขมันดีแบบปกติมันควรจะมากกว่า50อะไรเงี้ยแต่ HDL จริงคือ93อันนี้จริงอัพลงสตอรี่ไปแล้วก็มีคนดูที่แบบ DM มาบอกว่าเฮ้ยพี่จริงแบบเก่งมากเลยอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวลเลยซึ่งไขมันดีอันเนี้ยมันมาจากทั้งทานอาหารดีแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะคือจริงออกกำลังกายหนักคือจะบอกว่าคุณหมออะดีมากคุณหมออธิบายทุกอย่างทีละอันอะไรอย่างนี้เลยถ้าใครตรวจสุขภาพบ่อยก็คงจะชินกับศัพท์นู้นศัพท์นี้เนาะแต่ว่าจริงไม่เคยตรวจสุขภาพเลยก็เลยแบบขอพูดนิดนึงคุณหมอก็บอกว่าบางคนมีค่าคอเลสเตอรอลเกินแต่ว่าเราจะต้องมาดูนะคะว่าคอเลสเตอรอลที่มันเกินเนี่ยมันคือส่วนไหนเพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันก็จะมีทั้งไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นคอเลสเตอรอลไม่ดีมันมาจากแป้งแล้วก็น้ำตาลใครที่ติดกินชานมไข่มุกอะไรเงี้ยค่าตรงนี้ก็อาจจะสูงปี๊ดได้แล้วก็จะมี HDL ที่เป็นไขมันดีแล้วก็ LDL ที่เป็นไขมันเลวนะคะอันนี้ก็มาจากการทานของทอดของมันและค่า LDL เนี่ยมันควรจะน้อยกว่า130ของจริงอยู่ที่78เท่านั้นอันเนี้ยคือ amazing มากเพราะว่าจริงๆจริงแอบรู้สึกว่าสุขภาพตัวเองก็ไม่ได้ดี 100% ขนาดนั้นเหมือนจริงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแต่จริงจะแบบปวดหัวง่ายความดันต่ำอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่กลับมาไทยเนี่ยคือจริงดูแลสุขภาพดีจริงออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-4 วันแล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี้ยคือมันเป็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วที่จริงชอบกินอาหารเฮลตี้ไม่ได้เคร่งไม่ได้คุมอาหารไม่ได้อะไรเลยแต่เป็นความชอบส่วนตัวที่จริงชอบกินของที่มันมีประโยชน์แล้วก็จริงเคยเมนชั่นหลายรอบแล้วว่าตอนเด็กๆประมาณแบบ15-16จริงชอบกินของหวานเยอะจนแบบมีช่วงที่มันคันผิวมากๆคือเป็นแผลขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นจริงก็เลยลดการกินน้ำตาลนะคะแล้วถ้าตอนนี้จริงกินน้ำตาลเยอะจริงก็จะกลับมาคันข้อพับฉะนั้นเรื่องการรับประทานน้ำตาลเนี่ยจริงก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีก็นั่นแหละทุกคนอันนี้คือการแบบเจาะเลือดไปตรวจมันไม่สามารถรอกันได้ฉะนั้นจริงมั่นใจว่าเซลฟ์แคร์ของจริงก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนที่ดูเหมือนกันคือจริงพราวมากกับตรงนี้นะคะเหมือนจริงมองว่าการที่จริงทำเซลฟ์แคร์อย่างเงี้ยคือมันมาจากการที่จริงชอบดูแลตัวเองไงจริงก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนรักสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตไปด้วยกันถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มดูแลตัวเองยังไงเริ่มจากดูแลการกินนอนหลับให้เพียงพอทานโปรตีนให้ครบคนเราควรได้รับโปรตีนอย่างน้อยก็คือเท่ากับน้ำหนักตัวของตัวเองนะคะสมมติถ้าใครหนัก50กิโลอย่างเงี้ยในวันหนึ่งก็ควรรับประทานโปรตีนให้ได้50กรัมการทานโปรตีนให้ครบคือสำคัญมากนะจริงสังเกตว่าหลังจากที่จริงตั้งใจทานโปรตีนให้ครบอะผิวก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นอย่างจริงเนี่ยจริงกินไข่ต้มยางมะตูมแทบทุกวันนะคะวันละฟอง2ฟองเพราะว่าหม่าต้มอร่อยมากลิปวันนี้ก็จะใช้เดิมๆนะเพราะว่าจริงอะแพ้ลิปหลายตัวมากทุกคนแล้ววันนี้ต้องอัดคลิปแต่งหน้าอื่นด้วยฉะนั้นขอไม่เสี่ยงดีกว่ามันดูร้อนไปนิดนึงอะขอดัดขนตานี่ไฮไลท์นี่นะคะเมคอัพวันนี้จริงก็ไม่ได้มั่นใจกับการไม่มีขนตาเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะแต่งหน้าใสๆเราก็ควรแต่งหน้าใสๆแล้วก็ทุกคนวันนี้จริงสัญญาแล้วว่าจริงจะพูดถึงเรื่องความลับของผู้หญิงเช่นเรื่องขนจมูกฉะนั้นจริงก็จะขอแนะนำสิ่งนี้ คนมันดูเป็นภาพที่แย่ปะมันดูแบบเฮ้ยพี่จริงดูดบุหรี่ไฟฟ้าเหรอแต่ไม่ใช่นะทุกคนอันนี้คือเครื่องกำจัดขนจมูกแต่จริงๆมันก็ดูเหมือนมาสคาร่าอยู่ประมาณนึงนะถ้าจริงทำรูปปกแบบ อย่างเงี้ยว้าวเราจะเรียกคนดูได้มากมาย คืองี้เหตุผลที่จริงมีเครื่องเนี้ยเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าด้วยความที่จริงทำอาชีพเป็น beauty blogger ใดๆเวลาที่ถ่าย swatch lip แล้วเราต้องแบบถืออย่างเงี้ยเราต้องซูม close up ให้เห็นแค่ปากอะไรเงี้ยมันจะเห็นรูจมูกแล้วมันมีสิทธิ์เห็นขนจมูกได้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เลยแต่ว่าเพื่อให้มันดูเกลี้ยงเกลาแล้วก็ไม่ต้องรีทัชอะไรเพิ่มก็เลยซื้อเครื่องนี้มานะคะมันถูกมากทุกคนจริงจะใส่พิกัดไว้ให้ใต้คลิปอันนี้คือใช้มานานแล้วน้องแบบไม่มีปัญหาเลยเราใช้ง่ายมากนี่เลยมันเปิดตรงนี้แล้วเราก็ใส่ไปในรูจมูกนี้แล้วก็แค่วนคือเราอาจจะมองกระจกไปด้วยแล้วเราก็ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วคือเราก็แค่จัดการน้องที่แบบไม่พึงประสงค์ที่ยื่นออกมาแล้วเราอาจจะเป่าจมูกนิดนึงออกมา
แค่นี้เลยทุกคน life changer แล้วบางทีจริงจะพกไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางก็ไม่มีใครสงสัยอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็คิดว่าเป็นมาสคาร่าวันนี้จริงพูดเยอะเนาะแต่ว่าจะเมนชั่นเรื่องขนหน้าด้วยขนหน้าอย่างเงี้ยคือจริงก็เคยเลเซอร์ขนหน้าออกนะคะเว้นคิ้ว เราไม่อยากเลเซอร์คิ้วออกไปแต่อย่างขนหน้าจริงอย่างเงี้ยเส้นมันบางมากบางทีเลเซอร์พอมันเป็นขนอ่อนๆนี้ก็อาจจะไม่ได้โดนขนาดนั้นสิ่งที่จริงทำก็คือใช้มีดกันคิ้วนะคะตอนนี้จริงไม่มีอยู่กับตัวแต่ว่าจริงก็กันอย่างนี้ส่วนตัวของจริงคือขนที่ขึ้นมาใหม่ไม่ได้แข็งกว่าเดิมไม่ได้เข้มกว่าเดิมแล้วก็ถ้าคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยบริเวณที่เราโกนบ่อยๆเนี่ยขนจะไม่ค่อยขึ้นแล้วนะคะแต่ก่อนจริงกันคิ้วก็แบบต้องกันข้างบนเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวนี้คือมันก็ไม่ค่อยขึ้นมันก็คือเป็นทรงของมันเองขนหน้าก็เหมือนกันจริงสังเกตแล้วว่าขนหน้าคือน้อยลงแล้วเวลาที่เรากันขนหน้าเนี่ยสกินแคร์ก็ซึมเข้าผิวได้ดีขึ้นสิวขึ้นน้อยลงแต่งหน้าติดทนมากขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่ละคนเหมือนกันนะคะหนวดก็เหมือนกันคือจริงเคยเลเซอร์แต่ว่าก็ยังเลเซอร์ไม่หมดถ้าไม่มีเวลาจริงก็ใช้มีดกันคิ้วชุดอย่างนี้ออกไปเหมือนกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไปช้อปปิ้งกันโอ้ no ปอมปอคือวันนี้จริงตั้งใจมาซื้อคอตเทจชีสแต่ว่าเหมือนจะมีแค่ยี่ห้ออันนี้อันเดียวคือทุกคนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลูกค้าไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่พนักงานเยอะมาก สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คืออะไรรู้ไหมคือการออกไปซื้อของเข้าบ้านมันกินแรงจริงมากกลับมาแล้วคือโมโหหิวก็เลยกินไก่ย่างไป5 ไม้นะคะไม่งั้นฟังก์ชันไม่ได้แต่ว่านี่นะคะเราจะมาโชว์ให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างผักสลัดนมอัลมอนด์อันนี้จริงชอบมากทุกคนอันนี้อร่อยมาก Prix Crunchy จริงกินรสช็อกโกแลตนะแต่ว่าไม่เคยกินรสอื่นเลยก็เลยลองรสนี้นะคะน้ำสลัดงาคั่ว Cottage Cheese 100 กรัมคือโปรตีน10 กรัม Garlic Powder Burritos Sauce ไม่รู้จะใช้ทำอะไรแต่ซื้อมาไว้ก่อนแล้วก็ Pringles นะคะโอเคทุกคนคือจริงๆตอนแรกเนี่ยจริงว่าจะทำเป็นแบบ cottage cheese flatbread เป็นน้ำปังเป็นแผ่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากจริงกินไก่ไป5 ไม้กินกราโนล่าใดๆแล้วก็เลยคิดว่าจะทำบราวนี่ซึ่งจริงก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือร่วงแต่ว่าคนดูตั้ง 4.5 ล้านวิวคนเซฟตั้งเกือบ 200,000 อันนี้คือเขาใช้สารแทนความหวาน peanut butter ซึ่งจริงไม่มีสารแทนความหวานนะคะฉะนั้นจริงจะใช้น้ำผึ้งแทนและ peanut butter ตอนนี้จริงไม่มีก็จะใช้เป็น almond butter ไม่เป็นไรเพราะว่าหลักๆมันคือการทำลาวาบราวนี่ในคอมเมนต์ก็มีคนบอกว่ามันรันนี่มากมันแบบมีความเป็นเหลวๆหน่อยแต่เดี๋ยวเราลองทำแบบสูตรเขาก่อนแล้วก็ถ้วยตวงหมาไปเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเราจะ eyeball เอานะคะ1/4คือ100 กรัมฉะนั้นเราต้องการประมาณครึ่งหนึ่งของ1/4 2 หรือ 3 ช้อนโต๊ะเริ่มโกโก้พาวเดอร์3 tablespoon แล้วคือเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเป็น tablespoon ที่ถูกต้องหรือเปล่าใส่น้ำผึ้งสัก1 ช้อนโต๊ะจริงๆถ้าอยากให้มันแบบเป็นเหมือนเค้กเลยก็คือใส่แป้งใส่ผงฟูแล้วก็ชิปเล็กน้อยไมโครเวฟ1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีเหมือนอุกกาบาตเลยอะมันกินได้ใช่ไหมแล้วอัลมอนด์บัตเตอร์จริงอะเป็นแบบไม่หวาน ลองสักเฮ้ยมันดูรันนี่อะtexture มันยังไม่ถึงแต่รสชาติไม่แย่เลยไม่ได้รสชาติของ cottage cheese อะไรเลยคือข้างในมันยังเหลวมากอยู่อะจึงคิดว่ามันก็แล้วแต่ไมโครเวฟด้วยบางทีไมโครเวฟความร้อนไม่ทั่วถึงอย่างไมโครเวฟบ้านเจนตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคไว้รอบหน้าจะลองแบบเตาอบดูโอเคทุกคนนี่ก็เป็น self care vlog ของจริงวันนี้นะคะจริงรู้สึกว่าวันนี้จริงทำหลายอย่าง ในคลิปมันดูเหมือนแบบ
ทำไม่กี่อย่างปะบางทีการออกไปซื้อของเองที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็อาจจะแพงกว่าสั่ง Grab นะทุกคนคือด้วยความที่จริงไม่ขับรถไงแล้วก็วันนี้ฝนตกจริงก็เลยแบบเรียก Grab ไปซื้อของแล้วก็เรียกกลับมาซึ่งค่าเดินทางก็แบบ200กว่าอะไรอย่างงี้ของทุกอย่างที่ซื้อประมาณ1,000ซึ่งจริงๆถ้าช็อปออนไลน์บางทีเขาจะมีส่วนลดแล้วก็จะมีคะแนนสะสมที่เราเอามาแบบแลกเป็นส่วนลดอะไรก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าบ้านอยู่ใกล้อย่างเงี้ยค่าส่งมันก็ไม่ได้แพงนะคะมันถูกกว่าค่าเดินทางจริงก็ไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตเป็นโฮมบอดี้ขนาดนี้แต่จากประสบการณ์วันนี้แล้วไว้จริงออกข้างนอกแล้วแบบอยากซื้อของเข้าบ้านค่อยซื้อดีกว่านี่จริงก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะเป้าหมายของสุขภาพตอนนี้ก็คือให้มีแรงในการใช้ชีวิตพอสุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีพอสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็ดีมันต้องบาลานซ์กันแต่ว่าอีกเป้าหมายที่จริงคิดว่าจริงจะทำในเดือน2 เดือน3 เดือนนี้ก็คือเลสิกนะคะเพราะว่านี้คนถามบ่อยมากว่าแบบใส่คอนแทคอะไรซึ่งจริงอะใส่คอนแทคใสเพราะว่าจริงมีค่าสายตา-5.75 แต่ว่าจริงคิดว่ามันน่าจะสั้นลงอีกนิดนึงแล้วก็มีสายตาเอียงด้วยก็ถ้าสปอนเลสิกจะเข้าก็เข้าได้นะคะแต่ว่าขอเป็นที่ที่แบบปลอดภัยนะเพราะว่าดวงตาก็มีอยู่คู่เดียวนั่นแหละทุกคนวันนี้เราก็มีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะตอนแรกวันนี้จริงก็แบบอยากจะนั่งพูดอีกหัวข้อนึงแต่คิดว่าคลิปมันน่าจะยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวเราแบ่งไปคลิปหน้าดีกว่าก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยใครมีเมนูเฮลตี้อันไหนที่แบบอยากแบ่งปันก็มาบอกกันได้นะคะเดี๋ยวจริงขออนุญาตไปถ่ายงานอื่นแต่งหน้าลุคอื่นแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย